คู่ร้ายบทที่25เสพติด2 วันผ่านไปคิระที่ถูกกักบริเวณให้อยู่แต่ในห้องก็เบื่อจนทนแทบไม่ไหวเขาทำทุกอย่างหมดแล้วตั้งแต่ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูทุกซอกทุกมุมในห้องจนแทบจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วไม่รู้ว่าพามทำแบบนี้ทำไมไม่เพียงแต่สั่งห้ามไม่ให้เขาออกไปไหนยังส่งคนมาเฝ้าหน้าห้องราวกับเขาเป็นนักโทษก็ไม่ปานเพียงแต่เขาคงเป็นนักโทษที่ดีสักหน่อยถึงได้อยู่อย่างสบายโดยไม่มีพามมาคอยกวนใจแต่ก็รู้สึกเหงาหน่อยๆแฮะคิระถอนใจพลางเปิดตู้เย็นหยิบขวดน้ำเปิดฝายกดื่มอักๆก่อนจะมองตู้เย็นที่ไม่มีของสดของคาวให้ทำอะไรใดๆได้เลยก็เพราะพามให้คนเอาข้าวขึ้นมาส่งให้โดยไม่ถามความคิดเห็นของเขาสักคำกะจะขุนให้อ้วนกันเลยหรือไงนะเด็กหนุ่มนึกเบื่อกว่าเดิมจึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาตั้งท่าจะไลน์หาพามแต่เสียงจากไลน์ดังขัดขึ้นก่อนพร้อมกับคนที่เขาเบื่อโทรมาพอดีวันนี้ทำอะไรบ้างอ่ะกินแล้วก็นอนแล้วอย่างอื่นน่ะทำหมดแล้วไม่มีอะไรให้ทำแล้วเนี่ยคิระหน้างงงั้มตอบขอไปที2 วันนี้เหมือนความสัมพันธ์ของเขากับพามเริ่มจะดีขึ้นมาทีละน้อยอาจจะเพราะไม่ต้องเจอหน้ากันทำให้ต่างคนไม่ต้องปั้นหน้ามากนักทำไมเงียบไปอ่ะเบื่อเหรอนั่งนอนไม่เบื่อหรอกมั้งคิระจ้องหน้าจอที่วิดีโอคอลเห็นพามยกยิ้มมุมปากเจ้าเล่ห์เขาก็หมั่นไส้เด็กหนุ่มทอดถอนใจก่อนจะคว่ำหน้าจอลงกับที่นอนจึงได้ยินเสียงพามโวยวายมากับลำโพงโทรศัพท์เขาก็นึกขำในใจสมน้ำหน้าให้คนเผด็จการคิระนี่นายกล้าเหรอเสียงพามดูหงุดหงิดคิระหัวเราะจนตัวโยนเพราะทำให้อีกฝ่ายขัดใจสมน้ำหน้าละคิระฮะคืนนี้ฉันจะกลับไปนะทำอาหารไว้ให้ด้วยล่ะทำอาหารเหรอว้าวผมจะได้ลงไปข้างล่างแล้วสิคิระทะลึ่งพรวดขึ้นนั่งกลางที่นอนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเห็นพามในจอดูหงุดหงิดก็มุ่ยหน้าก่อนตอบงั้นผมลงไปซื้อกับข้าวมาทำให้คุณกินนะคิระบอกอย่างกระตือรือร้นแต่ไม่ต้องอ้าวแล้วคุณจะให้ผมทำอะไรอ่ะตอนนี้ในตู้เย็นไม่มีอะไรเลยนะเดี๋ยวก็มีน่ะรออยู่นั่นล่ะเอ้ยแต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณกินนอนจะอ้วนตายแล้วเนี่ยคิระแย้งก็ดีแล้วดีไงอ่ะกินเยอะๆนายจะได้อ้วนคนอะไรชอบให้คนเอาของกินมาให้3 เวลาไม่พอยังบอกให้คนอื่นกินให้อ้วนอีกทำไมตัวเองไม่กินเองล่ะแล้วถ้าผมกินเยอะๆคุณจะด่าผมไหมอ่ะผมกินเก่งนะเคยแข่งกินจุชนะระดับหมู่บ้านด้วยล่ะงั้นเหรอก็นะนี่คิระพามเสียงดุขอโทษคุณบอกไม่ชอบให้ผมพูดจาไม่เพราะผมลืมคิระตบปากตัวเองผ่านหน้าจอให้พามดูไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เขาแกล้งทำตัวงี่เง่าเพื่อหาเรื่องคุยเขารู้ว่านี่คงเป็นคำถามที่กล้าตายที่สุดแล้วเพราะรู้ว่าพามคงด่าแน่ๆแต่ทว่านายผอมเหมือนคนขาดสารอาหารกินเยอะๆตัวจะได้ไม่ปลิวเวลาไปเที่ยวสมุยไงคิระสะอึกก้มมองสารรูปตัวเองแล้วได้แต่ครุ่นคิดจนเผลอถามคำถามที่อีกฝ่ายอาจจะตอบยากแต่เขาก็อยากรู้คุณพูดแบบนี้แสดงว่าเป็นห่วงผมหรอฉันเนี่ยนะห่วงนายห่วงกับผีดิพามตอบสั้นๆก่อนจะสายหน้าระอาแล้วบอกเอาล่ะเสียเวลามากแล้วคืนนี้ทำกับข้าวให้ด้วยล่ะฉันจะมากินด้วยเฮ้ยเดี๋ยวสิคุณคิระยังพูดไม่จบหน้าจอฝ่ายพามก็ดับไปเด็กหนุ่มขัดใจโยนโทรศัพท์มือถือรุ่นน้องเยินลงบนเตียงก่อนจะทิ้งตัวลงนอนแผ่หรากลางที่นอนลืมตามองเพดานห้องที่มีแชนเดอเลียราคาแพงลิบลิ่วแขวนโชว์ตัวอยู่เงียบๆในห้องนอนใหญ่ขนาดนี้ที่มีทุกสิ่งอำนวยความสะดวกก็จริงแต่เหงาเป็นบ้าเตียงนอนหลังใหญ่นี้
ที่เจ้าของคงไม่ค่อยได้ใช้งานอ่างจากุชชี่ที่สะอาดซะจนเหมือนไม่มีใครมาใช้ครัวขนาดย่อมที่มีทุกสิ่งครบครันแต่ไร้คนใช้งานไม่รู้ว่าเครื่องครัวพวกเนี้ยมันจะเหงาเหมือนเขาบ้างไหมนะคิระสุดแสนจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำแบบนี้แทนที่จะให้เขาทำงานใช้หนี้แต่นี่กลับให้มานั่งกินนอนรอเวลาไปเที่ยวสมุยซะนี่คนอะไรวะบ้าบอคิระไม่เข้าใจเพราะแม้กระทั่งจะลงไปซื้อของที่มินิมาร์ทด้านล่างก็ยังไม่ได้เลยน่าเบื่อชะมัดวันนี้พามสั่งให้คนเอาอาหารสดมาให้อีกแล้วคิดว่าเขาจะทำไม่ได้สินะไม่มีทางซะหรอกคิดจะแกล้งกันเหรอให้มันรู้ซะบ้างว่าสมญานามคิระกระทะร่อนเนี่ยได้มาไม่ใช่เพราะโชคช่วยหลังจากหายป่วยเขาเคยเป็นผู้ช่วยเชฟในร้านอาหารมาก่อนที่จะมาเทสเสียงที่ผับหมอนั่นก็แล้วกันละ่ะไม่รู้จักคิระซะแล้วไม่นานเสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้นคิระรีบวิ่งไปที่ประตูเพียงแค่เห็นหน้าอีกฝ่ายที่ยืนรอพร้อมกับสัมภาระในมือคิระก็หน้าถอดสีลุงมาได้ไงฮะเจ้านายให้ลุงเอาเสื้อผ้าใหม่กับของสดมาให้นะคิวตินตอบพางยกถุงของให้ดูคิระรับไปแล้วเดินนำเข้าไปด้านในวางถุงอาหารสดบนโต๊ะทำครัวส่วนถุงกระดาษขนาดใหญ่เขาก็แง้มดูงงๆโหสวยๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าเสื้อผ้าผมเอามาหมดแล้วนี่ฮะทำไมต้องซื้อใหม่อีกคะลุงเจ้านายให้เอาไปใช้ที่สมุยน่ะฮะนี่เขาจะบังคับผมทุกอย่างเลยเหรอเนี่ยคิระบ่นไปแต่ก็หยิบเสื้อผ้าออกมาดูก็พบว่ามันเป็นแบรนด์หรูที่ราคาไม่น่าจะแค่หลักร้อยหรอกเด็กหนุ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่จะใช้ของราคาแพงเกินตัวจึงเก็บใส่ถุงแล้วส่งคืนให้ตินผมไม่เอาดีกว่าฮะลุงทำไมล่ะเจ้านายเขาอุตส่าห์เลือกให้เองเลยนะตินแย้งไม่รับถุงที่คิระยื่นให้ก่อนขยันขยอต่อรับไปเหอะคิวไม่งั้นลุงจะเดือดร้อนนะเด็กหนุ่มถึงกับถอนหายใจหมอนี่ยังไงเผด็จการยันเสื้อผ้าเลยเหรอวะผมรับไว้ก็ได้ฮะคิระจำใจรับก่อนจะวางทิ้งไว้ที่โซฟาแล้วชักชวนตรินให้นั่งลงลุงนั่งก่อนผมเอาน้ำให้นะฮะในถุงนั้นน่ะมีของที่ป้าฝากมาให้คิวด้วยนะโหป้าไม่น่าลำบากเลยที่นี่ของกินเยอะมากเลยลุงไม่รู้เขารู้ได้ไงว่าผมชอบกินอะไรให้คนเอามาส่งทุกวันเลยขุนผมจนจะอ้วนเหมือนหมูแล้วเนี่ยก็ดีแล้วล่ะตินตอบยิ้มคิระเปิดถุงคุกกี้ที่ป้าทำมาให้หยิบชิม2-3 ชิ้นแล้วทยอยเอาของสดเข้าตู้เย็นอย่างกระตือรือร้นปากก็ชวนคุยต่อลุงฮะแล้วพี่ชัยเป็นไงบ้างก็ดีขึ้นแล้วตอนนี้พักอยู่ที่บ้านน่าจะสัก2 อาทิตย์คงกลับไปทำงานได้อะดีแล้วล่ะฮะคิระตอบแค่นั้นก็ต้องชะงักเพราะท่าทีของตินที่ดูอึดอัดเขาอยากจะชวนคุยหรือพูดให้ลุงรู้สึกดีขึ้นแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าที่ทำทุกอย่างลงเอยแบบนี้ก็เพราะตินเป็นต้นเหตุต่างคนต่างเงียบไปจนกระทั่งตินลุกขึ้นแล้วเดินมาหยุดอยู่ต่อหน้าคิระงงแล้วก็ต้องตกใจที่จู่ๆตินก็คุกเข่าลงค้อมหัวให้พร้อมกับคำพูดที่ตอกย้ำให้คิระรู้ถึงสถานะของตัวเองลุงขอโทษแทนลูกชั่วด้วยนะแต่ว่าลุงไม่มีทางเลือกจริงๆที่คิวต้องเสียสละตัวเองเพื่อช่วยพวกเราลุงไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณยังไงแล้วเนี่ยโทษลุงฮะลุกขึ้นเถอะฮะลุงผิดไปแล้วจริงๆนะคิวลุงจะเลิกเล่นการพนันจะทำให้ได้ไม่ทำให้พี่มนกับคิวต้องผิดหวังเราต้องมารับผิดชอบหนี้ที่ไม่ได้ก่อนี่อีกโทษลุงฮะผมตะหากที่ต้องตอบแทนบุญคุณลุงกับป้าที่อุตส่าห์รับอุปการะผมทำให้ผมรอดชีวิตมาได้ผมยินดีฮะลุงจู่ๆคิระก็พูดไม่ออกเพราะคำพูดว่ายินดีมันจุกอกทั้งที่เขาไม่ยินดีสักนิดไม่เลยไม่เคยรู้สึกยินดีคิระไม่รู้เหมือนกันว
ว่าอนาคตต่อจากนี้จะเป็นยังไงดูเหมือนตินจะรู้เขาลุกขึ้นแล้วตบไหล่คิระที่ก้มหน้าปาดน้ำตาอยู่เด็กหนุ่มสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตาผู้เป็นลุงเขาเห็นแววตาแน่วแน่และความจริงใจจากรินก็คงดีแล้วล่ะนะคิระคิดในใจจนกระทั่งคืนนี้เราช่วยดีกับเจ้านายหน่อยนะวันนี้เขามีเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยทะเลาะกับพ่ออีกแล้วเหรอฮะรินพยักหน้าก่อนตอบก็เพราะเจ้านายบอกจะไปแซยึดพ่อเลี้ยงที่สมุยน่ะก็เลยทำไมเหรอฮะก็เลยโดนเจ้าสัวตบเอานะสิตินอ้อมแอมตอบแล้ววันเนี้ยวันเกิดเจ้านายด้วยนอกจากเจ้าสัวจะจำไม่ได้แล้วยังทำแบบนี้กับลูกอีกเขาคงเฮิร์ตหน้าดูโหป่าเถื่อนน่ะคิระใจหายวูบเมื่อได้ยินลุงบอกคนคนนั้นจะเสียใจมากแค่ไหนนะนั่นก็แม่นี่ก็พ่อคิดได้ดังนั้นคิระก็นึกอะไรขึ้นมาได้เมื่อตินขอตัวกลับเขาจึงตื้อขอลุงออกไปข้างนอกด้วยกะจะไปซื้ออุปกรณ์ทำขนมทำเค้กให้พามอย่างน้อยพามจะได้ไม่เศร้าจนเกินไปเพราะมีคนฉลองวันเกิดด้วยแต่ที่ทำเนี่ยเพราะความสงสารหรอกนะเขาไม่ได้คิดอะไรกับพามเลย